สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องหยกโมบายค่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Samsung M 0 3 S เนาะอันนี้หน้าจอแตกไม่แตกนะคะจอเป็นม่วงๆอย่างเงี้ยนี่นะคะเห็นไหมคะแวบๆอยู่การติดก็ตามนี้เลยตามตัวนี้จะใส่ได้กับรุ่นอะไรบ้าง Samsung M 3 0นะคะตัวนี้ก็คือเป็น M 3 0 S นะคะ M 3 1 M 2 1ใส่ด้วยกันเนาะตัวนี้จะเป็นงาน OLED นะคะสแกนนิ้วได้เนาะตัวนี้มันสแกนนิ้วที่ฝาหลังอยู่แล้วอันนี้ก็คือต้องรีบเปลี่ยนเลยเพราะว่าเป็นงานด่วนของหน้าร้านนะคะเอาถาดซิมออกก่อนค่ะอันนี้น่าจะตกหรือไม่ก็นอนทับเนาะแต่ดูจากฟิล์มกระจกแล้วมันขึ้นม่วงๆตรงเนี้ยเราเอียงเราเห็นอยู่แต่ว่าจอไม่มีรอยแตกนะคะที่แตกเนี่ยคือเป็นฟิล์มกระจกนะคะเอาถาดซิมออกแล้วต้องรีบเลยอันนี้เห็นว่ามันเป็นรุ่นใหม่หน่อยเนาะก็เลยถ่ายอัปเดตไว้ให้ดูหน่อยเผื่อใครที่ว่ารุ่นนี้แตกและอยากเปลี่ยนเองจะได้แกะถูกวิธีนะคะอันนี้ก็คือเรียนรู้พร้อมกันนะหยกเพิ่งจะแกะตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้ตัวที่2ไม่แน่ใจเพราะว่าเคยเปลี่ยนอยู่ตัวเนี้ยอุปกรณ์อย่าลืมนะคะเราใช้ได้นะแต่ว่าตรงแถวปุ่มไม่ต้องใช้อะไรจิ้มนะคะแถวช่วงตูดก็จะแน่นนิดนึงนี่ค่ะแพรสแกนรู้สึกว่ารุ่นพวกนี้แพรมันจะสั้นเนาะเราก็ต้องดันให้ปุ่มมันยุบลงไปเลยถ้ามันติดขึ้นมากับฝาหลังเดี๋ยวมันจะขาดได้ฝาล็อกมันแน่นมากเลยนี่ค่ะชิบอะไรหล่นเลนหลบไปอ่ะปุ่มสแกนมันสั้นจริงๆด้วยอันนี้คือมันหลุดมานะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยถอดออกไปใส่ใหม่เนาะนี่ค่ะถอดออกไว้ก็ได้อันนี้ก็คือต้องถอดช่วงบนนะคะเพราะว่าถึงแพรตูดจะอยู่ช่วงล่างไม่ใช่แพรตูดแพรจอตำแหน่งแพรจะอยู่ด้านล่างซึ่งไม่เกี่ยวกับด้านบนก็จริงแต่ว่าตัวเครื่องไม่ได้ปิดเนาะตัวเครื่องยังติดอยู่แล้วทีนี้เราไม่สามารถกดปิดเปิดได้เพราะว่าหน้าจอมันมองไม่เห็นเนาะเนื่องจากจอมันขึ้นฟ้าม่วงภาพมันไม่ติดนะคะไม่มีภาพเห็นแต่ไฟมันขึ้นอยู่เราก็ต้องถอดแบตก่อนนะคะที่จะตัดไฟไปก่อนเนาะแม่เหล็กไม่ว่างเลยเดี๋ยวหาที่ฝากน็อตก่อนโอเคค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเครื่องปิดไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่ให้ถอดขั้วแบตออกจากตัวบอร์ดก่อนนะคะในการถอดขั้วแบตออกไม่ใช่ว่ายกแบตเตอรี่ออกมาเลยนะเพราะว่าวันนั้นลูกค้าถ่ายรูปส่งมา คือแยกคืองัดแบตออกจากเครื่องไปเลยก็คือการถอดแบตก็คือแค่ถอดขั้วออกแบบนี้นะคะถอดออกแค่นี้พอไม่ต้องไปรื้อเอาแบตออกมานะคะนี่ถอดแบตแล้วก็ช่วงล่างค่ะเพราะว่าแพรจอจะอยู่ช่วงล่างนะคะอันนี้ตูดแถวช่วงล่างน่าจะชื้นมานะเพราะว่าเขียวๆมีคราบอยู่นะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นแพรจออยู่ตรงนี้นี่ค่ะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งแพรจอนี่เราเทสจอใหม่ดูซิว่างาน OLED สีเป็นยังไงนี่ค่ะงาน OLED มันก็จะมี IC พวกนี้มานะคะถ้าเป็นงานตัวลงไม่สนิทพวกจอ TFT มันสีมันจะไม่เหมือนกันสีมันจะจางกว่าแล้วก็จอหนากว่านะคะ IC มันก็จะมาไม่ครบเนาะอันนี้เราเทสก่อนนี่นะคะ M 30S นะคะนี่สีจอจะสวยคมเลยเดี๋ยวรอเทสแป๊บหนึ่งค่ะรุ่นพวกนี้ก็เหมือนกันเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้พวกที่ว่าเป็นแบตที่อยู่ข้างใต้แพรให้สังเกตให้ดีว่าถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่มีบวมฝาหลังเริ่มตุยๆหน่อยก็คือรีบเปลี่ยนเลยเนาะเพราะว่าพวกนี้มันมีปัญหาต่อแพรชาร์จต่อแพรจอเนาะเพราะว่าแบตมันบวมมันก็จะดันแพรพวกนี้อุ้ยสีสวยมากเลยนะคะนี่โอเค
เทสเรียบร้อยแล้วเอาแบตออกเลยนี่นะคะก็คือทุกครั้งแหละหยกจะย้ำตลอดว่าถ้าสมมติว่ารุ่นพวกนี้เวลาเราปิดเครื่องไม่ได้อะให้ถอดแบตเตอรี่ออกถอดแค่ขั้วแบตออกจากตัวบอร์ดนะคะแล้วก็ประกอบทุกอย่างจะเทสแล้วค่อยใส่นะคะลูกค้านั้นส่งมาก็ไม่รู้จะขำลูกค้ายังไงดี ลูกค้าแยกออกมาเลยแยกตัวแบตเตอรี่ออกจากเครื่องเลยเวลาเรางัดแล้วงัดไม่เป็นบางทีก็เสียวแบตจะขาดเนาะนี่ลูกค้าเปลือยออกแยกกันออกมาเลยอะนี่ก็จะเป่าออกมาหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะถอดดูก็คืออันเนี้ยหยกสงสัยว่าช่วงล่างอาจจะโดนน้ำก็ได้นะเพราะว่าดูจากเคสด้านหลังเนี่ยแถวเนี้ยเขียวหมดเลยมีแต่คราบน้ำจอไม่แตกแต่จอขึ้นม่วงๆอย่างนี้บางทีโดนน้ำมันก็เสียได้ค่ะอันนี้ผ่าหน่อยนึงมาดูด้วยกันว่าจะมีน้ำหรือเปล่าเนาะเครื่องนี้ยังไม่เคยซ่อมนะโอ้จอเคยเปลี่ยนแล้วอันนี้เขาเคยเปลี่ยนมาแล้วน้ำก็ไม่มีนี่ค่ะไม่แตกเสร็จแล้วค่ะถอดออกแล้วนะคะทีนี้เราก็มาทำความสะอาดคราบกาวเก่าออกก่อนกาวที่เขาติดเหมือนมันติดไม่อยู่เลยเนาะเพราะเราผ่าออกทีเดียวออกเลยที่มันติดไม่อยู่เพราะว่าฉากหลังจอเขาอ่ะไม่ได้ลอกพลาสติกออกก็เลยหลุดง่ายขอบกาวก็มีนิดเดียวเนี่ยตัวนี้ฝาหลังคือล็อกมันแน่นเนาะน่าจะได้ติดกาวทีหลังติดกาวก่อนไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักมือน่าจะได้บีบแรงนะพวกที่ฝาหลังที่ล็อกแน่นๆน่ะแนะนำให้ติดกาวทีหลังนะคะจะปลอดภัยกับจอมากที่สุด เพราะว่าน้ำหนักมือเราเวลาเราประกอบอ่ะจะได้บีบได้เต็มที่นะคะจะได้แยกจอออกได้ตอนประกบฝาหลังเพราะว่าเคสที่ลูกค้าเปลี่ยนจอเองเนี่ยก็คือเยอะมากๆนะลูกค้าบอกตอนเทสลองได้ทุกอย่างเลยสัมผัสได้พอประกอบมาแล้วจอใช้งานไม่ได้จอเสียจอเป็นเส้นอะไรเงี้ยเวลาติดกาวไปแล้วมันจะเคลมยากนะคะสังเกตว่าเมื่อกี้ที่หยกลอกออกง่ายนะคะจอเป็นเพราะตัวจอเก่าจอที่ลูกค้าเปลี่ยนมานะคะพลาสติกฉากหลังเนี่ยเขาไม่ได้ลอกออกเดี๋ยวนะหยกว่ามีพลาสติกอยู่นี่ค่ะนี่ซึ่งกาวมันจะอยู่ตรงนี้ที่จะติดกับตัวเคสนะคะคืออันนี้นี่มันก็เลยทำให้มันแตกง่ายด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าจอไม่ได้มีรอยแตกนะที่เราเห็นแตกคือฟิล์มโอเคหลังจากที่เราเทสเรียบร้อยแล้วก็จะประกบเข้าไปอันนี้ก็คือตอนที่เราจะติดกาวเราค่อยลอกออกเนาะนี่ค่ะพอใส่จอใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาใส่แบตแบบนี้นะคะอันนี้น็อตหัวท้ายเป็นเบอร์เดียวกันหมดเลยนะคะใส่เข้าไปโลดค่ะโอเคใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่เลนส์กล้องนะคะแล้วก็แพรสแกนลายนิ้วมือใส่แพรสแกนแล้วก็ใส่ฝาหลังซึ่งฝาหลังเห็นไหมคะมันหนามากๆเลยแล้วก็ล็อกมันใหญ่ถ้าเรามาใส่เนี่ยเราจะบีบไม่ได้ถ้าเราติดกาวก่อนก็เลยต้องแยกไว้แบบนี้
เนี่ยพอแยกอย่างเงี้ยแล้วก็บีบไปเต็มที่เลย ไม่งั้นโอ้โหล็อกใหญ่อย่างนี้บีบจอเสียแน่ๆนะคะเสร็จแล้วมาเปิดเทสดูอีกทีหนึ่งก่อนที่จะติดกาวถ้าเราติดกาวสุดท้ายเนี่ยเราเทสได้หลายรอบไงถ้ามันเสียเราก็ยังถอดเคมได้เนาะมาทีนี้เราก็มาลอกพลาสติกออก ตัวสติกเกอร์ประกันตรงนี้ก็ต้องทำให้มันขาดออกไปนี่ค่ะด้านหลังฉากจอนะคะพลาสติกพวกนี้ก็ต้องลอกออกสัมผัสได้แล้วก่อนที่จะประกบจอลงเราประกบลงเลยไม่ได้นะคะเพราะว่าด้านหลังมันตรงด้านล่างมันมีกาวนะคะเราก็ต้องติดกาวหน้าจอให้เรียบร้อยก่อนค่อยปล่อยจอลงกับพื้นนะค่อยปล่อยให้มันราบกับตัวเคสนะคะกาวเวลาเราใส่มันเลอะเราค่อยทำความสะอาดออกก็ได้นะคะและเวลาใส่ตรงกล้องหน้าก็ต้องเว้นระยะห่างนิดนึงค่ะเพราะเวลาเราปล่อยจอลงไปเงี้ยกาวนี่เดี๋ยวมันล้นไปใส่หน้ากล้องหน้าเนาะเดี๋ยวเสียเวลาลื้ออีกอันนี้ก็รัดหนังยางไว้ก่อนนะคะรอให้กาวมันแห้งก่อนค่อยเอาหนังยางออกค่ะนี่เพราะตรงตำแหน่งกล้องหน้าเมื่อกี้ก็คือหยกก็จะเว้นไว้นิดนึงนะคะเพราะเวลาเราปล่อยจอลงไปเนี่ยพวกเนี้ยกาวมันก็จะซึมมาทางนี้อยู่แล้วนะคะถ้าเราใส่ไปเยอะเดี๋ยวมันไหลเข้ากล้องหน้าค่ะนี่ค่ะงาน OLED สีก็จะสวยนิดนึงเนาะสีจะสวยมากเลยแล้วก็ลงสนิทแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านและก็ช่องทาง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ